생각했습니다. 하지만 고인의 유족은 제가 고인의小红书วันนี้ค่ะทุกคนครับปกติแล้วอะเวลาถึงวันเกิดของตัวเองหรือใกล้ถึงวันเกิดตัวเองอะทุกคนรู้สึกยังไงรอเป่าเค้กไหมรอคำอวยพรจากใครบางคนไหมหรือว่ารอของขวัญจากใครบางคนหรือเปล่าแต่ถ้าถามเราส่วนตัวเราอะค่ะเรารู้สึกว่าวันเกิดมันก็เข้ามาปีที่30 31 32อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าการที่เราได้อยู่กับตัวเองแล้วแหละมันเป็นวันเกิดที่เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายคือขอแค่ให้วันเกิดของเราในวันนั้นอะมันไม่มีปัญหาอะไรก็พอแต่ว่าค่ะ what if ถ้าวันเกิดของเราอะมันดันไปเป็นวันที่ทริกเกอร์ความเศร้าในตัวใครบางคนถ้ามันเป็นวันที่คอยไปย้ำเตือนใครบางคนแล้วมันทำให้ความรู้สึกของเขามันดิ่งลงล่ะแล้วถ้าวันเกิดของเรามันเป็นวันที่คนคนหนึ่งตัดสินใจจบชีวิตลงทั้งนี้อ่ะเพื่อเป็นการเรียกร้องอะไรบางอย่างครั้งสุดท้ายจากเราชีวิตของเราที่เหลืออยู่ในทุกๆปีอะค่ะที่วนกลับมาทุกๆปีอะมันจะเป็นยังไงในวันที่16กุมภาพันธ์ปี2025เมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วนี่เองค่ะเริ่มจากการที่สื่อทางเกาหลีใต้ตีข่าวแล้วมันก็แพร่กระจายไปเรื่อยๆค่ะสู่สื่อต่างๆในประเทศอื่นๆทั่วโลกคิมแซรอนนักแสดงสาวชาวเกาหลีใต้ค่ะถูกพบเป็นร่างไร้ลมหายใจอยู่ในที่พักของตัวเธอเองในเกาหลีใต้อะค่ะเคสของการที่มีคนมีชื่อเสียงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอะมันเป็นแทบจะเป็นคลาสสิกเคสเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามันมีให้เห็นเรื่อยๆเลยอะค่ะแล้วสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบในตัวของนักแสดงหรือศิลปินคนนั้นๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบน่าเศร้ามากๆในเคสของคิมซารอนนะคะคือเธออายุเพียงแค่24ย่างเข้า25เองอะค่ะในวันเกิดเหตุอะเธอจริงๆนัดกับเพื่อนไว้ค่ะก็เลยทำให้เพื่อนอะมาที่พักของเธอแล้วก็พบร่างของเธอเข้าค่ะตำรวจก็มาสืบสวนดำเนินคดีอะไรตามปกติแล้วก็ให้ข้อสรุปว่ามันไม่มีร่องรอยการงัดแงะหรือว่าอาชญากรรมใดๆอะค่ะก็เลยสรุปว่ามันคือการจบชีวิตตัวเองจริงๆนั่นแหละคิมจารอนเกิดในวันที่31เดือนกรกฎาคมปี2000ค่ะและแน่นอนทุกคนจำปี 2000 ไว้เพราะว่าปีเกิดของเธอจะสำคัญมากๆกับไทม์ไลน์ของเรื่องนี้ค่ะเธอเริ่มเข้าสู่วงการเนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเลยก็เรียกได้ว่าเป็นดาราเด็กที่แบบประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเลยอะค่ะเธอเล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตค่ะชื่อว่า A Brand New Life ค่ะในปี 2009 ในขณะที่เธออายุ 9 ขวบแล้วความนิยมของหนังเรื่องนี้อะค่ะมันก็สูงมากๆจนกระทั่งหนังเรื่องนี้ได้ไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ด้วยซึ่งนั่นก็หมายความว่าคิมแซรอนเป็นนักแสดงที่ได้ไปงานเทศกาลเมืองคานส์ตั้งแต่อายุ 9 ขวบต่อมาค่ะก็ยังมีผลงานดังอีกชิ้นหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยซึ่งนั่นก็คือเรื่อง The Man from Nowhere ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิมแซรอนเล่นโดยมีพระเอกนักแสดงนำเป็นวอนบินและเรื่องนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากๆต่อมาค่ะก็จะมีผลงานอีกมากมายไก่กองคือเขาก็กราฟชีวิตเขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะจนในปี 2016 ที่อายุได้ประมาณ 15-16อะค่ะคิมแซรอนก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดค่าย YG Entertainment ค่ะซึ่งบิ๊กดีลมากๆเราคิดว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า YG คือแบบบิ๊กดีลอะซึ่งชีวิตของเธอในช่วงนั้นนะคะดูผ่านๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างไปกับดารานักแสดงคนอื่นๆมันเหมือนคนมีชื่อเสียงทั่วไปเลยอะค่ะที่ว่ามีข่าวดีๆบ้างข่าวไม่ดีบ้างมีคนรักบ้างคนเกลียดบ้างอะไรเป็นธรรมดามากๆค่ะแต่จุดเปลี่ยนจริงๆในชีวิตของคิมแซรอนนะคะมันเกิดขึ้นในปี 2022 ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองค่ะคือการที่เกิดเหตุเมาแล้วขับอันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรเพราะว่าคิมแซรอนเมาแล้วก็ขับรถไปชนกับเหมือนเป็นหม้อแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวจ่ายไฟทำให้บ้านเรือนแถวนั้นร้านค้าแถวนั้นเงี้ยค่ะไม่มีไฟฟ้าใช้ไปชั่วขณะและมันก็เกิดความเสียหายกับเขาเรียกว่าอะไรอะพื้นที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นคิมซารอนก็ต้องทำการรับผิดชอบโดนสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินทั้งหมด
700 ล้านวอนค่ะ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยมันจะอยู่ที่ประมาณ20 ล้านบาท และแน่นอนว่าต่อให้เป็นนักแสดงเป็นดาราอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่คนมีชื่อเสียงทุกคนจะมีเงินเยอะขนาดนั้นใช่ไหมคะดังนั้นก็เป็นที่รู้กันหลังจากเกิดเหตุในวันนั้นและคำสั่งศาลให้ชดใช้ค่าเสียหายอะค่ะว่าคิมแซรอนเขาก็ต้องมีปัญหาเรื่องของการเงินแน่นอนแล้วในเกาหลีอะเนาะเขาก็จะมีชื่อเสียงมากๆในการแบนการหันหลังให้กับคนที่กระทำความผิดอะไรเงี้ยค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันต้องหนักมากๆเลยอะคือการแบนคิมแซรอนก็ทำให้เธอไม่มีงานก็ต้องคอยไปหางานแบบเล็กๆน้อยๆกุ๊กกิ๊กๆทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าโอเคจะเอาเงินมาใช้หนี้ด้วยแล้วก็เอาเงินมาประทังชีวิตด้วยมีแฟนคลับเคยไปเจอคิมแซรอนอะเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ภายหลังก็มีรูปออกมาให้เราได้เห็นกันแต่นั่นมันก็เป็นสัญญาณหรือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเธอต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตมากจริงๆอะจนกระทั่งย้อนกลับไปเมื่อต้นเรื่อง16กุมภาที่เพิ่งผ่านมาเธอก็ได้จากไปใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่าเป็นแพทเทิร์นมันเป็นคลาสสิกเคสมากๆทำให้แฟนๆหรือว่าคนที่รู้ข่าวเฉพาะเท่าที่รู้ณตอนนั้นเนี่ยค่ะก็เข้าใจว่าอ๋อโอเคเธอมีปัญหาเรื่องของการเงินปัญหาเรื่องของการโดนแบนจากสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่16กุมภาค่ะมันมีความสำคัญยังไงอีก16กุมภา1988ค่ะเป็นวันเกิดของนักแสดงชายชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งที่คุณป้าของคิมแซรอนหลังจากที่พิธีงานศพอะไรของคิมแซรอนเนี่ยได้จัดเสร็จไปแล้วอ่ะเขาก็ออกมาบอกว่าคนนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้คิมแซรอนต้องจบชีวิตตัวเองคิมซูยอนค่ะหนึ่งในนักแสดงที่มีชื่อเสียงที่สุดในเกาหลีใต้ณขณะนี้นะเวลานี้ค่ะและยังเป็นเจ้าของตำแหน่งนักแสดงที่มีค่าตัวสูงที่สุดในเกาหลีใต้ในปี 2020 ด้วยค่ะโดยเส้นทางของการเป็นนักแสดงของคิมซูยอนนะคะก็คือเขาแสดงรับงานมาเรื่อยๆนั่นแหละแต่เรารู้สึกว่าบทที่มันเป็น breakthrough ของเขาจริงๆแล้วทำให้เขาเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างอะค่ะก็คือในเรื่อง Dream High แล้วต่อมาเนี่ยก็มาดังเปรี้ยงปร้างเอาแบบฉุดไม่อยู่เอาอะไรมาลังเขาไว้ไม่อยู่เลยก็คือการรับบทเป็นโทมินจุนในเรื่อง My Love from the Star ค่ะในช่วงประมาณปี 2013-2014 แล้วก็จนกระทั่งในปี 2020 นี่แหละค่ะที่เขาโดน declare หรือว่าได้รับตำแหน่งว่าเป็นเจ้าของสถิติค่าตัวสูงที่สุดในเกาหลีใต้ในขณะนั้นแล้วค่าตัวของเขามันสูงขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปตอนประมาณ 2-3 ปีที่แล้วที่เขาเล่นเรื่อง Queen of Tears อะค่ะว่ากันว่านะคะ1เอพิโซดอะเขาได้ค่าตัวไป800 ล้านวอน1เอพิโซดนะนั่นตีเป็นเงินไทยคือประมาณ22 ล้านบาทค่ะแล้วซีรีส์เรื่องเนี้ยค่ะมีทั้งหมด16เอพิโซดก็คูณเข้าไปค่ะ22 ล้านคูณ16และอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่มันเป็นเหมือนลายเซ็นของคิมซูยอนเลยอะค่ะก็คือเล่นบทร้องไห้ได้ร้องไห้อะเล่นบทร้องไห้ได้เศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ากันว่าใครที่ดูเขาร้องไห้ในซีรีส์ต่างๆอะก็จะรู้สึกเศร้าไปด้วยจะรู้สึกอินไปด้วยอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเขาเป็นดาราเจ้าน้ำตาคนหนึ่งและนอกจากการที่ได้เป็นดาราที่ค่าตัวสูงที่สุดในปี 2020 แล้วอะค่ะในช่วงปี 2019-2020 ปีเดียวกันเนี่ยแหละค่ะก็เป็นปีที่ว่ากันว่าคิมซูยอนอะร่วมทุนกับญาติตัวเองเปิดบริษัทเอเจนซี่ค่ะซึ่งบอกว่ากันว่าเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนเหมือนรู้อะว่าจริงๆแล้วก็ใช่มันก็คือบริษัทของคิมซูยอนนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้มีชื่อของเขาอยู่ในแบบบอร์ดคณะกรรมการบริหารอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องของคิมซูยอนนะคะที่ชื่ออีซารังแล้วเขาก็เป็นผู้กำกับด้วยส่วนตัวคิมซูยอนเองอะค่ะเขาก็ act as เป็นดาราในสังกัดเฉยๆสังกัดนี้ชื่อว่า Gold Medalist ค่ะซึ่งก็มีดาราเข้ามาอยู่ในสังกัดเนี่ยเช่นซอเยจีค่ะแล้วก็คิมแซรอนนั่นเองค่ะใช่ค่ะคิมแซรอนในปี 2016 เซ็นสัญญากับ YG ใช่ไหมคะแต่ในปี 2020 เธอเดินจาก YG มาค่ะเพื่อมาเป็นนักแสดงในสังกัด Gold Medalist ของคิมซูยอนค่ะดังนั้นนะคะในวันที่16 กุมภา
มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วแน่นอน มันต้องมีอะไรมากกว่านี้อยู่แล้วค่ะ และแน่นอนวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ คิมซุยอนแล้วก็คิมแซรอนว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาเป็นอะไรกัน เขาสนิทสนมกันมากแค่ไหน จากเท่าที่เราเห็นในข่าวณเวลานี้นะคะ เพราะว่าวันที่ 16 กุมภาค่ะ มันไม่ใช่แค่วันเกิดของคนคนหนึ่ง และมันก็ไม่ใช่แค่วันที่จากไปของคนคนหนึ่ง แต่มันคือวันที่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ดาราชายที่ค่าตัวสูงที่สุดในเกาหลีคนหนึ่งอย่างคิมซูยอนโดนดึงกระชากตกลงมาจากฟากฟ้าอย่างแรงเลยค่ะ หลังจากการเสียชีวิตของคิมแซรอนนะคะงานศพก็ถูกจัดขึ้นค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆในวงการมากมายเข้าไปร่วมงานเนาะครอบครัวอะไรแต่ไม่มีวี่แววของต้นสังกัดหรืออดีตสังกัดอย่าง Gold Medalist หรือคิมซุยอนเลยในวันที่ 10 มีนาคมค่ะหลังจากที่จัดงานอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มี YouTube ที่ใช้ชื่อช่องว่า Garosero Research Institute ค่ะก็ได้ออกมาเปิดประเด็นว่าคิมซุยอนกับคิมแซรอนเขาเคยคบหากันในขณะที่คิมแซรอนอายุได้15ปีและณเวลานั้นเนี่ยคิมซุยอนก็อายุ27ปีค่ะโดยแหล่งข้อมูลเนี้ยมาจากคุณป้าของคิมแซรอนเองโอ้โหคือเท่านั้นแหละค่ะทุกคนมันก็กลายเป็นข่าวที่มันดังมากในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะโลกอินเทอร์เน็ตคือลุกเป็นไฟมากๆค่ะเพราะว่าคือคุณป้าของคิมแซรอนนะคะเขาก็ออกมาให้ข้อมูลใช่ไหมคะว่าเขาคบกันตั้งแต่ตอนที่คิมแซรอนยังเป็นผู้เยาว์อยู่อันนี้พอยที่1จนคิมซูยอนเปิดเอเจนซี่ของตัวเองค่ะก็เลยทำให้คิมแซรอนเขาตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่ Gold Medalist เพราะว่าเขาคบกันและการที่มาอยู่ภายใต้สังกัด Gold Medalist อะค่ะมันก็เหมือนกับว่าคิมแซรอนช่วยทำคือไม่ได้มาอยู่ในฐานะที่เป็นศิลปินที่ได้รับค่าจ้างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรขนาดนั้นคือคุณป้าเขาก็บอกว่าเธอช่วยทำงานแบบฟรีๆเลยอะค่ะอย่างเช่นการเป็นโค้ชไกด์สอนการแสดงให้กับเด็กในสังกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็งานเหล่านั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้ค่าตอบแทนแต่แล้วค่ะเขาก็เลิกกันตอนที่เธออายุ21ค่ะในปีเดียวกันปี 2022 ก็เกิดเหตุเมาแล้วขับขึ้นป้าบอกว่าตอนแรกอะค่ะคิมแซรอนเนี่ยเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับปัญหานี้ชดใช้ค่าเสียหายอะไรเงี้ยด้วยตัวเองแต่ทางค่ายอะป้าบอกว่าค่ายยืนยันว่าจะซัพพอร์ตจะเป็นคนจ่ายให้ก่อนซึ่งทางคิมแซรอนเนี่ยก็ขอบคุณแล้วก็แบบรับข้อเสนอไปบอกกับครอบครัวอะไรเงี้ยครอบครัวก็รู้สึกว่าเอ้ยทางค่ายเองทางคิมซุยอนเองก็เป็นคนดีเหมือนกันนะมีน้ำใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตอนแรกเขารู้สึกว่าแบบนั้นแต่ค่ายก็ยกเลิกสัญญานะคะคือเหมือนกับว่าเมาแล้วขับอะเนาะเราหาข้อมูลตรงนี้ไม่เจอเหมือนกันเราไม่รู้ว่ามันมีดราม่าอะไรในเรื่องของการยกเลิกสัญญาหรือเปล่าแต่ว่าเราก็พอจะมองเห็นว่าโอเคค่ายยกเลิกสัญญาแล้วก็กลับไปที่ตรงจุดที่เขาเริ่มโดนแบนแล้วก็งานในวงการก็เริ่มหดหายอะไรเงี้ยค่ะแล้วคุณป้าของคิมแซรอนก็บอกต่ออีกค่ะว่าในปี 2024 มีจดหมายแจ้งหนี้จดหมายแจ้งให้ชำระหนี้ดีกว่ามาถึงคิมแซรอนค่ะแล้วก็ระบุไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าไม่คืนจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งทางแพ่งและทางอาญาถึงจุดนี้เราคิดว่ามันไม่มีใครสามารถอยู่นิ่งๆได้มันก็เลยทำให้เธอพยายามติดต่อไปหาคิมซุยอนพยายามติดต่อไปหาบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้เบอร์ตัวเองใช้เบอร์ญาติส่งเมสเสจข้อความอย่างเงี้ยค่ะซึ่งข้อความที่ส่งไปค่ะมีข้อความว่าโอป้านี่แซรอนเองนะวันนี้ได้รับจดหมายรับรองว่าบริษัทของคุณจะฟ้องฉันแล้วคุณบอกว่าจะให้เวลาฉันเต็มที่ฉันเลยต้องทำงานหนักเพื่อเตรียมตัวที่จะคัมแบ็กแต่จะตอบแทนคุณด้วยเปอร์เซ็นต์จากงานแต่ละชิ้นฉันไม่ได้บอกว่าจะไม่ตอบแทนคุณนะแต่ถ้าคุณมาเรียกร้องเงิน7 ล้านวอนขึ้นมาตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่าฉันจะไม่ทำแต่ฉันทำไม่ได้คุณต้องฟ้องร้องฉันจริงๆหรอช่วยฉันด้วยฉันขอร้องละให้เวลาฉันหน่อยแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับใดๆจากคิมซุยอนหรือว่าคนในค่ายเลยทุกคนเคยต้องการจะคุยกับใครคนหนึ่งมากๆไหมคะแล้วคนคนนั้นเขาไม่ยอมเปิดให้เราคุยกับเขาเลยไม่ response ไม่ตอบเราเลยความรู้สึกมันคงเหมือนกับ
เรารู้สึกบ้าไปคนเดียวอะค่ะหันไปทางไหนก็เจอแต่กำแพงทั้ง4ด้านว่างเปล่าไม่มีประตูไม่มีทางออกเราว่ามันคงเป็นความมืด8ด้านแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะทำให้คิมแซรอนนะคะตัดสินใจโพสต์รูปคู่ของตัวเธอเองแล้วก็คิมซูยอนลงไปในสตอรี่บน IG ค่ะซึ่งในจุดนี้อะค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ซีรีส์ Queen of Tears อะค่ะกำลังออนแอร์อยู่แล้วก็กำลังแบบมีความดังแบบเปรี้ยงปร้างมากๆประสบความสำเร็จมากๆและคิมซูยอนก็ขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดมากๆในชีวิตการงานของเขาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราว่ามันเป็น bold move มากอะของคิมแซรอนที่กล้าที่จะโพสต์รูปนั้นลงไปทั้งที่ตัวเธอเองก็ต้องรู้ว่าโพสต์ไปแล้วจะต้องเจอกับอะไรบ้างมันก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะคือการที่พระเอกหนุ่มเป็นที่นิยมมากๆมีคนรักมากๆแล้วอยู่ดีๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะที่เคยมีประวัติเมาแล้วขับแล้วก็โดนแบนออกจากวงการอยู่ดีๆเธอก็โพสต์รูปของคนคนนั้นรูปคู่กันแน่นอนมันคือการเกาะกระแสหาแสงแน่นอนนี่คือการโจมตีจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแล้วกันค่ะที่คิมซารอนต้องเจอหลังจากที่เธอโพสต์รูปนั้นลงไปแต่ในตอนนั้นนะคะเธอก็คงหวังว่ามันจะเป็นการเรียกร้องความสนใจจากคิมซูยอนได้จริงๆแล้วมันก็คงทำให้เธอได้คุยกับคิมซูยอนจริงๆแต่มันก็กลายเป็นคำเรียกร้องคำขอครั้งสุดท้ายของเธอจริงๆอะค่ะเพราะว่าคิมซูยอนก็ไม่เคยติดต่อเธอกลับมาเลยและนี่คือการเปิดมหากาพย์ในการแฉคิมซูยอนของป้าและก็ครอบครัวของคิมแซรอนค่ะซึ่งในตอนแรกที่ออกมาค่ะเขาก็ได้ทิ้ง end credit ไว้ว่าเขายังมีนะหลักฐานอีกเยอะแยะมากมายเป็นทั้งรูปเป็นทั้งข้อความเป็นวิดีโออะไรต่างๆตลอดไทม์ไลน์ช่วงเวลา6ปีที่ทั้งคู่คบกันและนั่นนะคะก็ทำให้ทางค่ายต้นสังกัดของคิมซูยอนหรือว่าค่ายของคิมซูยอนเองนั่นแหละค่ะ Gold Medalistออกมาร่อนแถลงการโต้กลับทันทีค่ะข้อความมีอยู่ประมาณนะคะว่าสวัสดีนี่คือ Gold Medalist เราขอออกแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการออกอากาศทางช่อง YouTube ของ Gerosero Research Institute เกี่ยวกับนักแสดงคิมซูยอนข้อกล่าวหาทั้งหมดที่ Gerosero อ้างเกี่ยวกับคิมซูยอนผ่านทาง YouTube นั้นเป็นความเท็จพวกเขาอ้างว่าบริษัทและคิมซูยอนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์ลีจินโฮคุกคามนักแสดงผู้ล่วงลับคิมแซรอนนอกจากนี้พวกเขายังอ้างว่าคิมซูยอนมีความสัมพันธ์โรแมนติกกับคิมแซรอนผู้ล่วงลับตั้งแต่เธออายุ15ปีบริษัทรับมือกับสถานการณ์การเมาแล้วขับของเธอไม่ถูกต้องและแม้แต่ผู้จัดการคนหนึ่งของเรายังรู้จักกับยูทูบเบอร์ลีจินโฮด้วยเป็นการส่วนตัวคือลีจินโฮค่ะเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เป็นสายแอนตี้คิมแซรอนค่ะแล้วก็ทางครอบครัวของคิมแซรอนเขาก็บอกว่าเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์เชื่อมกันแน่ๆระหว่างยูทูบเบอร์คนนี้แล้วก็ทางค่ายของคิมซูยอนข้อกล่าวหาอันเป็นปฏิปักษ์เหล่านี้ต่อบริษัทและคิมซูยอนไม่เป็นความจริงและไม่สามารถยอมรับได้ในขณะนี้เรากำลังพิจารณาดำเนินคดีทางกฎหมายที่รุนแรงที่สุดกับเกโรเซโรในการเผยข้อมูลเท็จGold Medalist รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของคิมแซรอนอดีตสมาชิกของเอเจนซี่และเราขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียของเธออย่างไรก็ตามการเผยแพร่ข้อมูลเท็จดังกล่าวโดยสถาบัน Gerosero สะท้อนให้เห็นถึงการทำลายล้างทางไซเบอร์ที่คิมแซรอนผู้ล่วงลับต้องเผชิญในช่วงชีวิตของเธอการกระทำเหล่านี้เป็นเพียงเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของยูทูบเบอร์เท่านั้นซึ่งทำให้บริษัทและผู้เสียชีวิตเสื่อมเสียชื่อเสียงเราจะตอบโต้ข้อกล่าวหาเหล่านี้อย่างเด็ดขาดเราขอร้องอย่างจริงจังว่าอย่าเผยแพร่ขยายความหรือทำซ้ำความเท็จที่ไม่มีมูลความจริงเหล่านี้อีกและทันทีหลังจากแถลงการของค่ายค่ะทางฝั่งการโซโรเองค่ะเขาก็ได้ตอบกลับด้วยการบอกว่าเขาจะเปิดเผยคลิปของคิมซูยอนที่มีอะไรกับผู้เยาว์ค่ะซึ่งมันเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงนะแล้วคอมเมนต์ก็หลั่งไหลเข้าไปค่ะไปเพื่อซัพพอร์ตช่องการโซโรค่ะคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าทำไมคนสูญเสียจะต้องโกหกด้วยนี่คือเหตุผลที่คนไม่มีอะไรจะเสียน่ากลัวที่สุดฉันหวังว่าความจริงจะปรากฏและความยุติธรรมจะเกิดขึ้น
สำหรับลีจินโฮอะค่ะยูทูบเบอร์คนนี้เราเอาสั้นๆแล้วกันนะคะเพราะมันเป็นนอกเหนือจากไทม์ไลน์หลักคือเขาเป็นคนที่ออกมาพูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับคิมแซรอนนะคะอย่างเช่นการที่พูดว่าจริงๆแล้วคิมแซรอนอะไม่ได้รับความรักหรือความใส่ใจดูแลจากครอบครัวมากเพียงพอค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอต้องจบชีวิตตัวเองจากความเศร้าและอีกประเด็นหนึ่งก็คือคิมแซรอนอะแต่งงานแล้วก็โดนแบบสามีตัวเองทำร้ายอะไรเงี้ยค่ะรวมไปถึงการพูดเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์ด้วยซึ่งมันก็เหมือนพยายามจะทำให้เห็นว่าชีวิตของคิมแซรอนอะไม่ได้เป็นอย่างนี้เพราะว่าคิมซูยอนนะคือเขามีทั้งสามีแล้วก็ครอบครัวของตัวเองอะที่คอยทำร้ายอะไรเงี้ยค่ะคิมแซรอนเคยแต่งงานไหมเคยแต่งงานจริงๆค่ะแต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆในช่วงเวลาแบบ2024ถึง2025ตอนต้นปีอะค่ะเพราะว่าเขาไปเจอคนคนหนึ่งแล้วก็แต่งงานกันด้วยความรวดเร็วอะค่ะเหมือนคิดเร็วไปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มารู้ตัวกันทีหลังว่ามันเร็วเกินไปเขาก็เลยไปเหมือนแคนเซิลไปยกเลิกการแต่งงานในครั้งนั้นค่ะซึ่งในอเมริกาทำได้ค่ะและอดีตสามีอะค่ะเขาก็มีตัวตนอยู่จริงๆเขาก็ออกมายืนยันว่าใช่มันมีการแต่งงานขึ้นจริงๆแต่มันไม่มีการทำร้ายร่างกายเพราะว่าการแต่งงานกันก็จริงแต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันคือเขาบินไปบินมาหากันแล้วก็เจอกันแค่4 ครั้งเท่านั้นเองเนี่ยค่ะแล้วถ้าเป็น4 ครั้งที่โดนทำร้ายร่างกายอะทำไมคิมแซรอนถึงต้องบินกลับไปหาเขาเรื่อยๆอยู่ล่ะอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นเรื่องของการท้องเขาบอกว่าพวกเขามีการคุมกำเนิดกันอย่างเคร่งครัดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่คิมแซรอนจะท้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วต่างๆใดๆเหล่านี้อะค่ะมันก็เหมือนทำให้ทางครอบครัวจะฟ้องจนถึงณปัจจุบันณตอนนี้อะค่ะก็มีคำสั่งให้ยูทูบเบอร์คนนี้หยุดพูดเรื่องของคิมแซรอนจบไปเรากลับมาที่ไทม์ไลน์หลักของเรากันค่ะทุกคนเข้าใจคำว่า all hell breaks loose ไหม คือนรกแตกแล้วมันนรกแตกจริงๆค่ะสำหรับคิมซุยอนเพราะว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาค่ะก็เริ่มมีการขุดคลิปเก่าๆผสมโรงกับการออกมาเปิดโปงของทางครอบครัวคิมซารอนก็คือมันไม่หยุดเลยจริงๆค่ะทุกคนมันมีคลิปเก่าของคิมซุยอนคลิปหนึ่งค่ะที่เขากำลังโปรโมทหนังซึ่งหลายคนย้อนกลับไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันเป็น red flag ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ คือเขาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่ตอนนั้นน่ะเขายังเป็นที่รักของทุกคนอยู่ไง ก็เลยไม่มีใครแบบนึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคลิปในปี 2013 ค่ะที่คิมซยอนกำลังโปรโมทซีรีส์ของตัวเองในตอนนั้น แล้วก็มีคนถามถึงแผนการใช้ชีวิตของตัวเองว่าแบบจะแสดงไปถึงไหน จะมีแฟนเมื่อไหร่อะไรยังไง จะลงหลักปักฐานกับใครอะไรยังไงนะคะก็เป็นสิ่งที่คาดถึงนะคะเพราะว่าทุกครั้งมันก็จะมีการถามตอบอะไรแบบนี้แล้วก็แฟนๆคนที่ชอบก็เอาไปฟินเอาไปแบบอุ้ยน่ารักอะไรอย่างนี้ถูกปะแต่คิมซุยอนนะคะคำตอบของเขาคือเขาบอกว่าตอนอายุ24 ปีผมวางแผนชีวิตโดยไม่คำนึงถึงวิธีการหาเลี้ยงชีพและตัดสินใจว่าจะแต่งงานเมื่ออายุประมาณ 36-37 ปีแต่ตอนนี้ผมไม่คิดว่าจะสามารถยึดตามแผนนั้นได้แล้วดูเหมือนว่าไทม์ไลน์การแต่งงานของผมจะโดนเลื่อนออกไปอีกเล็กน้อยผมคิดว่าอยากจะแต่งงานตอนอายุประมาณ41 ปีและจะแต่งกับคนที่อายุ21 ปีแล้วนอกจากนี้อะค่ะมันก็ยังมีพาร์ทที่เหมือนคิมซยอนเคยโพสต์แล้วพูดถึงความรักในอุดมคติของตัวเองว่าเขาอยากจะเจอใครสักคนหรืออยากจะมีใครสักคนที่รักเขาจนแบบยอมตุยแทนเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นทัศนคติที่แปลกๆนิดนึงเลยอะค่ะและจากข่าวนี้เองค่ะก็มีคนมาคอมเมนต์ฉันจะเป็นลมว้าวนี่มันบ้ามากนี่คือเหตุผลว่าผู้ชายที่ชอบทำตัวเหมือนตัวเองอินโนเซนต์ใส่ซื่อคือคนที่อันตรายที่สุดและเมื่อตีความของคิมซูยอนเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปตีความสัมภาษณ์เก่าๆของคิมแซรอนค่ะซึ่งหลายๆคนพอกลับไปเห็นแล้วอ่ะก็ตั้งข้อสงสัยนะคะใช้คำว่าตั้งข้อสงสัยว่านี่มันคือการกรูมหรือเปล่าอย่างตอนที่มีนักข่าวถามคิมแซรอนนะคะว่าตอนนี้คุณอยากเล่นบทธรรมดาบ้างไหมคิมแซรอนก็ตอบว่าฉันยังอยากเล่นบทที่หนักๆหรือว่าดาร์กๆอยู่แต่แน่นอนว่าฉันอยากจะเล่นบทที่มันสบายๆเหมือนกันฉันสนใจแสดงบทที่สะท้อนชีวิตอยากเล่นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ friendship หรือแม้แต่แนวโรแมนติกคอมเมดี้ด้วยซ้ำตั้งแต่เด็กๆฉันมักจะเอ่ยถึงนักแสดงคิมซูยอนทุกครั้งที่ถามว่าอยากร่วมงานกับนักแสดงคนไหนเขาอายุมากกว่าฉัน12 ปี
แต่ดูเหมือนเขาจะหน้าเด็กมากๆเลยนะและมันก็มีอีกครั้งหนึ่งค่ะที่คิมซารอนก็ถูกถามในแนวเดียวกันแล้วเธอก็ตอบในแนวเดียวกันเลยค่ะก็คือฉันไม่เคยคิดจะร่วมงานกับนักแสดงคนไหนเป็นพิเศษเลยฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้แต่ตั้งแต่ฉันยังเด็กฉันก็เลือกนักแสดงคิมซูยอนเป็นคนที่อยากร่วมงานด้วยเสมอมาฉันคิดว่าคงจะสนุกดีถ้าเราได้ร่วมงานกันในโปรเจกต์นี้เขาอายุมากกว่าฉัน12 ปีแต่เขากลับใช้ชีวิตแบบเด็กมากมันดูเป็นแพทเทิร์นเนาะที่มันแย่ไปกว่านั้นคือการเติมน้ำมันราดเข้ากองไฟไปมากกว่านั้นนะคะก็คือการที่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาคิมซูยอนอะเหมือนเขาได้เปิดตัวได้เริ่มพูดถึงซีรีส์ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีทุนสร้างโดยดิสนีย์ค่ะและเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Knock Off เรื่องนี้เล่นประกบกับนักแสดงโจโบอาค่ะซึ่งตัวเธอเองอะก็เริ่มโปรโมทซีรีส์แล้วเหมือนกันดังนั้นนะคะมันก็เป็นข้อสังเกตของชาวเน็ตนะเนาะว่าเฮ้ยมีข่าวเฉาขนาดนี้อ่ะแต่กำลังมีงานโปรเจกต์หนึ่งที่ใหญ่มากๆอ่ะดิสนีย์ว่าไงและทางช่องเกโรเซโรอะค่ะเขาก็บอกเพิ่มเติมนะว่าทางครอบครัวของคิมซารอนนะคะเขาไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากการที่คิมซูยอนออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าคิมซูยอนไม่ขอโทษไม่ยอมรับอะค่ะเขาก็จะเดินหน้าเปิดโปงต่อเพราะเขาก็มีหลักฐานรอไว้อีกเยอะและหมัดเด็ดต่อไปที่ถูกปล่อยมาโดยครอบครัวหรือว่าคุณป้าของคิมซารอนนะคะก็คือรูปภาพค่ะที่ทั้งคู่ดูสนิทสนมแนบชิดกันแบบหน้าชนหน้าเลยถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันค่ะซึ่งตอนนั้นน่ะมันก็มีคนบอกว่าเฮ้ยแต่รูปแบบเนี้ยคือมันก็ถ่ายกับใครก็ได้ไหมคือมันก็เพื่อนสนิทกันถ่ายรูปใกล้ชิดกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะดังนั้นรูปต่อไปคือรูปที่มีการแบบจูบแก้มกันอ่ะใครจูบแก้มเพื่อนไม่มีมันก็เป็นภาพที่ชัดเจนในตัวของมันเองแล้วเนาะและในการเปิดรูปครั้งนี้ค่ะทางค่ายก็ออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่งค่ะบอกว่าเราได้เห็นไลฟ์สตรีมของแกโรเซโรแล้วและขณะนี้เรากำลังหาวิธีที่จะจัดการกับเรื่องนี้เรายังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมใดๆที่จะแจ้งให้ทราบเราจะแจ้งให้คุณทราบทันทีหลังจากที่เรื่องต่างๆเสร็จเรียบร้อยและมาถึงจุดนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าภาพมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆแล้วอ่ะก็มีหลายฝ่ายทั้งฝ่ายที่เป็นแฟนของคิมซูยอนเองด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เรียกร้องว่าให้ออกมาพูดอะไรหน่อยสิเพราะว่าแบบเธอปล่อยให้คนมาโจมตีเธอเสียหายขนาดนี้แล้วไม่พูดอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะคะฝั่งแฟนหรือว่าฝั่งคนที่ชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ฝั่งคิมซูยอนแล้วอย่างเงี้ยเขาก็แบบแกจะออกมาพูดอะไรแกจะออกมาแก้ตัวอะไรรีบๆออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็พูดเป็นแนวติดตลกนิดนึงว่าแบบอย่าพึ่งอยากรู้ว่ามันมีหลักฐานอะไรอีกอะไรเงี้ยก็ต่างๆนานาว่ากันไปโดยคิมซูยอนนะคะเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ต่างๆมากมายเลยเนาะและในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่แบรนด์เริ่มเอาข่าวเนี้ยไปคิดละไปพิจารณาละและแบรนด์แรกเลยค่ะแบรนด์ดินโตคือ CEO ออกมาพูดด้วยตัวเองเลยค่ะออกมาแถลงด้วยตัวเองเลยบอกว่าพนักงานทุกคนได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและหารือกันถึงแนวทางในการดำเนินงานกับสถานการณ์ดังกล่าวปัจจุบันกำหนดการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับนายแบบถูกระงับไปก่อนก็เป็นแบรนด์แรกที่ออกมายุติไม่ได้ยุติเนาะแต่เป็นการระงับดำเนินการจนกว่าเรื่องมันจะคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นสัญญาณละว่ามันเริ่มละแต่ทีนี้ทางฝั่งครอบครัวของคิมซารอนนะคะเขาก็เดินหน้าเปิดโปงของเขาต่อคือไม่หยุดมีการปล่อยรูปภาพเพิ่มเติมค่ะแล้วก็เป็นแบบ sneak peek เป็นแบบจดหมายที่คิมซูยอนส่งให้กับคิมซารอนนะคะในขณะที่คิมซูยอนอยู่ในค่ายรับราชการทหารอยู่ซึ่งหัวจดหมายอะค่ะคิมซูยอนก็เรียกตัวเองว่าจ่าคิมผู้ห่างไกลถึงเซโรเนโรซึ่งเป็นชื่อเรียกแบบมุ้งมิ้งกันแบบเป็นเพจเนมของคนเป็นแฟนกันอะเนื้อความในจดหมายอะค่ะก็จริงๆไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบติดเรทหรืออะไรอย่างงี้นะคือมันเป็นเนื้อความที่เขาเล่าถึงชีวิตประจำวันของเขาในค่ายอะไรเงี้ยว่าวันนี้ไปทำอะไรยังไงมารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ต่อให้มันไม่ได้มีข้อความอะไรที่มันล่อแหลมแบบนั้นนะคะมันก็ทำให้เห็นว่าคนเป็นเพื่อนกันแบบใดเนาะส่งจดหมายแบบนี้ให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามมาด้วยหลักฐานรูปภาพส่วนตัวที่คิมซูยอนเซลฟี่ตัวเองส่งไปให้คิมซารอนในขณะที่อยู่ค่ายทหารค่ะก็เป็นรูปภาพที่ใส่เครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยแหละก็อีก
เราจะส่งรูปภาพแบบนี้ให้ใครดูสำหรับเราอะเราก็ส่งให้แฟนไหมคุณป้าก็บอกว่าในตอนแรกอะค่ะเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนะว่าทั้งคู่คบกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าครอบครัวเริ่มมาสงสัยตอนที่เริ่มเห็นว่ามันมีการส่งรูปส่งจดหมายอะไรให้กันอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็มันแปลกๆจนกระทั่งคิมแซรอนก็ได้ยอมรับกับครอบครัวค่ะว่าทั้งคู่คบกันจริงๆแล้วครอบครัวค่ะก็ชัดเจนกับคิมแซรอนว่าพวกเขาไม่สนับสนุนการคบกันในครั้งนี้แต่ทีนี้อะค่ะคิมแซรอนก็เหมือนคุยกับครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามแบบทำให้ครอบครัวเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเนี่ยเขาอะบอกเราว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะมันคือของจริงมันคือเรียลอะไรเงี้ยค่ะเขาให้คุณค่ากับคิมแซรอนมากๆแถมในตอนที่เปิดค่ายของตัวเองอะค่ะคิมซยอนก็เหมือนกับบอกว่าจะดูแลคิมแซรอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโปสการ์ดค่ะที่คิมซยอนส่งให้กับคิมแซรอนในขณะที่เขาไปทำงานที่ปารีสเขาก็ส่งมาแบบว่าจากยูทูบเบอร์คิมปารีสส่งให้เซโรเนโรอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟีลเหมือนกับว่ามันเป็นโปสการ์ดเนาะเวลาส่งไปคนเวลาพลิกไปพลิกมามันก็เห็นชื่อได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้คนเอาเรื่องนี้ไปแพร่กระจายต่อเขาก็ต้องใช้ชื่อแบบปลอมๆที่เมคกันขึ้นมาแล้วหลังจากมีหลักฐานจดหมายแล้วก็โปสการ์ดอะไรพวกนี้ค่ะชาวเน็ตก็เข้าไปขุดโพสต์เก่าๆของคิมแซรอนค่ะซึ่งย้อนกลับไปในปีที่เธออายุ15ย่างเข้า16เป็นรูปที่คิมแซรอนโพสต์ตัวเองลงไปแล้วก็แคปชั่นว่าเซโรเนโรมันก็เลยเป็นเครื่องย้ำเตือนว่านี่ไงเธอใช้คำนี้กับคิมแซรอนแล้วคิมแซรอนก็รับเอาคำนี้มาใช้ถูกปะมันเป็นการโพสต์แบบอุ๊ยมุ้งมิ้งน่ารักโพสต์ถึงแฟนตัวเองโดยที่ไม่บอกว่าโพสต์ถึงแฟนตัวเองอะออกนอกไทม์ไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าในเวลาเดียวกันที่ออกมาแฉเรื่องจดหมายอะไรต่างๆก็มีข่าวที่เป็นข่าวลือแหละคือมันไม่ได้มีการคอนเฟิร์มใดๆเนาะพระเอกตลอดการอย่างวอนบินนะคะคนที่เคยแสดงเรื่อง The Man from Nowhere กับคิมแซรอนนะคะเป็นหนึ่งในคนที่ไปร่วมงานศพแล้วไปร่วมงานศพด้วยสภาพที่แบบดูเศร้ามากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วมีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ข้างใต้ในช่องของ Garosero อะค่ะว่าวอนบินเสนอจะเป็นคนจ่ายค่าเสียหายให้ค่ะ700 ล้านวอนอันนั้นนะคะแล้วเขาก็บอกว่าด้วยเหตุใดก็ไม่รู้อะค่ะอาจจะค่ายปฏิเสธหรืออะไรวอนบินก็ไม่ได้จ่ายให้แต่ทีนี้สิ่งนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากครอบครัวของเซรอนเองแล้วก็ไม่ได้มาจากฝ่ายที่มันเกี่ยวข้องอะค่ะเป็นแค่คอมเมนต์เซกชันอันหนึ่งดังนั้นมันคอนเฟิร์มอะไรไม่ได้แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นสิ่งที่คนสื่อเพราะว่าวอนบินกับคิมแซรอนเขาเล่นหนังกันมาตั้งแต่คิมแซรอนแบบยังเด็กอะค่ะมันมีข่าวว่าจริงๆแล้ววอนบินตอนเล่นหนังเรื่องนั้นเขาต้องเลิกบุหรี่เพราะว่าเขาต้องเล่นหนังแบบใกล้ชิดกับเด็กแล้วสิ่งนี้มันทำให้เราคิดถึงอะไรรู้ไหมแล้วว่าเราคิดถึงแบบตอนที่แบบพ่อเราเลิกบุหรี่เพราะว่ามีลูกแล้วเราคิดว่ามีพ่ออีกหลายคนมากที่เลิกบุหรี่เพราะว่ามีลูกอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแต่วอนบินเขาก็เลิกบุหรี่เพราะว่าเขาต้องอยู่กับเด็กอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็น subconscious หรือเป็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นการน่าจะเป็นการแบบผูกจิตผูกมิตรภาพระหว่างเขาแล้วก็คิมเซรอนนะคะแล้วมันก็ไม่แปลกหรือว่ามันก็ฟังดูไม่เกินจริงถ้าสมมติว่าเขาจะเป็นคนที่เสนอช่วยกลับมาที่คิมซยอนค่ะในไทม์ไลน์หลักเนาะณเวลานี้ศึกมันมีทุกด้านจริงๆดราม่ารูเมอร์สอะไรต่างๆมันมีทุกด้านจริงๆมีเรื่องวอนบินเข้ามาใช่ไหมคะแล้วมีการโยงไปหานักแสดงคนอื่นซึ่งเราจะขอไม่ดึงมาพูดเพราะมันเยอะมากทุกคนมันเยอะจนแบบแต่นั่นแหละค่ะมันคือมรสุมที่คิมซยอนต้องเจอนะตอนนี้โกลเมดัลลิสค่ะหลังจากเห็นรูปภาพแล้วก็จดหมายแล้วก็โปสการ์ดอะไรต่างๆค่ะเขาก็ออกมาแถลงการอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ยาวมากๆค่ะทุกคนเราจะสรุปใจความให้แล้วกันเป็นพอยต์ค่ะเขาเริ่มจากการบอกว่าในตอนนี้คิมซยอนคืออาการหนักมากเพราะว่าเจอมรสุมใช่ไหมคะแล้วก็สื่อต่างๆผู้คนต่างๆเนี่ยก็ต่างรายล้อมเขาแล้วก็พยายามจะแบบทำสกู๊ปทำข่าวอะไรเงี้ยดังนั้นเขาไม่มีพื้นที่ส่วนตัวให้ตัวเองเลยเงี้ยค่ะจึงทำให้ค่ายตัดสินใจออกมาชี้แจงในครั้งนี้ประเด็นแรกค่ะทางค่ายยอมรับว่าคิมซยอนกับคิมแซรอนคบกันจริงๆแต่คบกันในตอนที่คิมแซรอนเป็นผู้ใหญ่แล้วและคบกันเป็นระยะเวลา1 ปีเท่านั้น
และประเด็นของเสื้อที่คิมแซรอนใส่อะค่ะเป็นเสื้อที่ออกจำหน่ายในปี 2019 ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ถ้าจะบอกว่ารูปนี้เกิดขึ้นก่อนในช่วงที่คิมแซรอนยังเป็นผู้เยาว์อยู่ส่วนในด้านของจดหมายที่คิมซยอนส่งให้กับคิมแซรอนในขณะรับราชการทหารนะคะคืออย่างที่บอกมันไม่ได้มีข้อความอะไรที่มันล่อแหลมหรือบ่งบอกว่าเขาแบบมีอะไรลึกซึ้งกันจริงๆทางค่ายก็บอกว่ามันเป็นแค่เพื่อนส่งให้กับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งเท่านั้นเองและสุดท้ายเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะป้าของคิมแซรอนนะคะจริงๆไม่ใช่ป้าแท้ๆของคิมแซรอนนะแต่เป็นแค่เพื่อนของแม่เท่านั้นดังนั้นจะมาบอกว่าอยู่เป็นคนในครอบครัวไม่ได้แล้วก็เหมือนประนามค่ะว่าการที่คนที่อ้างว่าเป็นป้าเอาเรื่องของทั้งคู่มาเปิดเผยให้กับโลกได้รู้ได้เห็นเยอะขนาดนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างมากทีนี้ค่ะทางครอบครัวของคิมแซรอนไม่ใช่ป้าละแต่เป็นแม่ของคิมแซรอนค่ะเขาก็ออกมาบอกว่าจะหยุดก็ต่อเมื่อเขายอมรับและขอโทษเท่านั้นคือเขาก็ยังคงหนักแน่นใน direction แล้วก็สิ่งที่พวกเขาต้องการค่ะทางค่ายก็รีบแถลงต่อเลยบอกว่าแม่ได้ยินละแต่มันมีบางเรื่องนะที่เราเห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าอยากจะคุยกันอยากจะหาทางออกร่วมกันเราเห็นว่าการทำแบบนี้ในที่สาธารณะมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่ดังนั้นถ้าหากว่าแม่พร้อมที่จะคุยเมื่อไหร่มาหาเราได้ทุกเมื่อคนก็แบบอ้าวอยู่ดีๆแกจะไปบอกให้เขามาหาแกทำไมในเมื่อเขาเป็นคนสูญเสียตอนนี้เขาอยู่ในสถานะที่เขากำลังเรียกร้องจากอยู่นะแล้วจะไปบอกเขาว่าแบบเราจะอยู่ตรงเนี้ยมาอย่างเงี้ยเราว่า attitude มันประมาณเนี้ยคนก็เลยรู้สึกเหมือนไม่ค่อยโอเคกับการแถลงการนี้เพราะว่าอยู่กำลังยกตัวเองให้ดูเหมือนว่าอยู่สูงกว่าคนอื่นหรือเปล่าจุดนี้แหละค่ะเราว่าสำหรับเราสัมผัสได้ละว่า energy ทั้งหมดthis means war คือแบบทุกคนก็แบบแม่อย่าไปยอมมันอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็ไม่ยอมจริงๆแม่ก็ยังยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองต้องการทางค่ายพยายามติดต่อไปหาแม่ก็โนไม่ negotiate ไม่คุยติดต่อไปหาพ่อก็แบบโนทุกคนยืนตั้งมั่นในจุดยืนของตัวเองอย่างมากๆนะคะก็เลยทำให้มันไม่มีการคุยกันเจรจากันเกิดขึ้นและมันวอร์จริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าต่อมาทันทีเลยครอบครัวของคิมแซรอนก็เปิดภาพอีกภาพหนึ่งที่มันแบบทุกคนเราขอโทษนะคือแบบบางคนก็แซวว่าโอ้โหแบบว้าวทำไมเห็นแบบทำไมเซ็นเซอร์อะไรแล้วแบบเซ็นเซอร์ดีแล้วเราไม่ได้อยากเห็นคือไม่ใช่ว่าแบบเราจะอยากดูของทุกคนอะไรเงี้ยคือเซ็นเซอร์เธอค่ะขอร้องแต่นั่นแหละมันเป็นภาพที่โดนกล่าวหาว่าเป็นคิมซูยอนหันหลังล้างจานและไม่ใส่กางเกงแล้วฉากของในบ้านที่นั่นนะคะมันคือฉากของบ้านคิมแซรอนเคยออกรายการด้วยการแบบโชว์บ้านฉากเนี้ยมาแล้วทุกคนก็เลยแบบอ้าวเขาอยู่ในบ้านของเธออย่างชัดเจนโดยไม่ใส่กางเกงมันไม่มีอะไรจะชัดเจนไปมากกว่านี้แล้วทุกคนคือจุ๊บแก้มก็แล้วจดหมายก็แล้วมีเพจเนมของกันและกันก็แล้วไม่ยอมรับเอารูปนี้ไปเลยแล้วคราวนี้ค่ะมันก็มาถึงความร่วมมือระหว่างประเทศละเพราะว่าพี่สาวจีนแม่จีนก็เริ่มเข้ามาช่วยขุดอะไรก็แล้วแต่ค่ะถ้าเป็นเรื่องการขุดถ้าเป็นเรื่องการแบบยืนยันด้วยหลักฐานยืนยันด้วยไทม์ไลน์อะไรต่างๆแม่จีนเท่านั้นแม่จีนก็ออกมาโต้คำแถลงของทางค่ายค่ะจับสังเกตจากแว่นเสื้อและในรูปหนึ่งของคิมซูยอนนะคะมันเป็นรูปที่เขาใส่แว่นตาแล้วแว่นตาอันนั้นนะคะทางแฟนคลับของทางจีนเขาก็ได้ออกมาแบบโพสต์รูปว่าเนี่ยอันนี้แหละฉันเป็นคนซื้อให้เขาเองแล้วฉันซื้อให้เขาในปี 2013 ดังนั้นเชื่อว่าแว่นตาเนี้ยถูกใส่ในช่วงเวลาแบบมันต้องช่วงเวลานั้นช่วงเวลาใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะคือไม่เกินปี 2015 มันไม่เกินจริงอยู่ละทีนี้รูปของคิมแซรอนที่ใส่เสื้อสีดำที่ทางค่ายบอกว่ามันออกมาในปี 2019 ใช่ไหมคะแม่จีนก็ไปค้นว่าจริงๆแล้วมันออกจัดจำหน่ายในปี 2014 ต่างหากดังนั้นมันไม่ใช่ 2019 อย่างที่ยูบอกมันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยที่ในช่วงระยะเวลา 2014 เป็นต้นมา
คิมแซรอนจะซื้อใส่เมื่อไหร่ก็ได้เลย และเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนว้าวมากๆเซอร์ไพรส์มากๆกับฝีมือของแม่จีนก็คือไฝ จับผิดแม้กระทั่งไฝทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้อะค่ะเขาบอกว่าคิมซูยอนจะมีไฝอยู่เม็ดหนึ่งซึ่งไฝเม็ดเนี้ยมันหายไปในช่วงปี 2017 เป็นต้นมาค่ะ ดังนั้นในรูปคู่ที่ถ่ายกับคิมแซรอนนะคะมันมีรูปที่คิมซูยอนยังมีไฝอยู่ ดังนั้นหมายความว่ามันต้องเกิดขึ้นก่อนปี 2017 ถูกไหม แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีหลักฐานต่างๆเปิดออกมาเยอะแยะมากมายค่ะอย่างเช่นคลิปหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขากำลังทดลองเครื่องนวดหลังอยู่ไม่รู้ทำไมเราดูคลิปนี้แล้วเรารู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่เลยอะแต่ทั้งคู่ก็เหมือนคุยกันเรื่องเครื่องนวดเนี่ยแหละว่าแบบมันเป็นยังไงมันรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ประเด็นคือผู้ชายในคลิปอะค่ะที่เป็นคนถ่ายคิมแซรอนนะคะ allegedly ก็คือแบบโดนกล่าวอ้างโดยครอบครัวของคิมแซรอนว่าคือคิมซูยอนอะแต่คราวนี้เป็นคลิปที่เห็นหน้าเลยเพราะว่าเป็นคลิปที่ทั้งคู่จะไปค้างคืนกันที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วถ้าดูทรงผมของคิมซูยอนก็จะเห็นได้ชัดว่าเป็นช่วงที่เขาได้รับวันหยุดจากการไปเกณฑ์ทหารหลักฐานต่างๆอะค่ะมันก็เปิดออกมาเรื่อยๆแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วมันเยอะมากจริงๆค่ะเราจะตัดออกไปบ้างเนาะแต่ว่ามีแชทหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าแบบมันอันนี้หนักจริงว่ากันว่าหรือว่าอ้างโดยทางต้นทางอะค่ะว่าเป็นแชทของคิมซูยอนที่คุยกับคิมแซรอนค่ะในปี 2018 ซึ่งณขณะนั้นอะเธออายุ 17 ย่างเข้า 18 ค่ะเนื้อหามีประมาณนี้ค่ะทุกคนเริ่มจากคิมซูยอนก่อนค่ะเขาบอกว่าฮ่าฮ่าสู้ๆนะแล้วก็คิมแซรอนก็บอกว่าเสร็จละคืนนี้เราเจอกันดีไหมคิมซูยอนก็บอกว่าฮ่าฮ่าเซรอนเนโรแล้วก็เซรอนก็ตอบว่าบอกมาเลยจะเจอกันที่ไหนดีคิมซูยอนก็บอกว่าโอ้แสดงว่าคืนนี้เราจะแบบสนุกกันทั้งคืนเลยใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็อันเนี้ยค่ะมันเป็น unsent message เนาะของคิมแซรอนค่ะที่จะส่งให้คิมซูยอนแต่ว่าไม่ได้ส่งแล้วก็มีการ capture screen ไว้อันนี้ถ้าใครรู้แบบที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมีการ capture อะไรไว้อย่างเงี้ยช่วยอธิบายเราหน่อยนะเริ่มจากคิมแซรอนค่ะทักไปว่ากินข้าวหรือยังตุยไปหรือยังคงจะหายไปนานหรือไม่ก็แบบอะไรสักอย่างแล้วคิมชยอนก็ตอบกลับมาว่าฉันเพิ่งไปนวดมาแบบปวดเนื้อปวดตัวแล้วคิมชยอนก็ตอบว่าโอ้ดีมากเลยตอนนี้ทำอะไรอยู่คิมชยอนบอกว่าซักผ้าตอนนี้ฉันเอาเสื้อผ้าออกหมดตัวเลยแล้วมันก็เหมือนดราก้อนบอลฮ่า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 ส่งให้แฟนถ้าแฟนไม่ใช่ไมเนอร์ถ้าแฟนไม่ใช่ผู้เยาว์โอเคแต่ถ้าเป็นผู้เยาว์คิมแซรอนบอกว่าเธอไม่ตื่นคิมชิกันบอกว่าใช่ฉันไม่รู้หรอกแม้แต่ตอนที่เธอจูบฉันคิมแซรอนก็บอกว่าถ้างั้นแปลว่าเธอจะไม่รู้ตัวใช่ไหมถ้าฉันจูบเธอหลายๆครั้งเย้แล้วคิมชิกันก็บอกว่าเมื่อไหร่ที่ฉันจะได้นอนกอดเธอแล้วก็หลับไปพร้อมกันฉันคิดว่ามันน่าจะหลับได้สบายมากเลยคิมแซรอนก็บอกว่าโอเคฉันจะให้เธอทำแบบนั้นนี่เริ่มจากคิมซิยอนก่อนนะคะเขาบอกว่าต้องรอประมาณ1 ปีหรือเปล่าคิมซารอนบอกว่าประมาณนั้นคิมซิยอนถามว่า3 ปีเหรอฮ่าฮ่าคิมซารอนก็บอกว่า1 ปีก็นานอยู่นะ3หรอคิมซิยอนก็บอกว่าคิดว่า1 ปีนานเหรองั้น6 เดือนละกันคิมซารอนก็เลยตอบว่าฉันจะทำก็ต่อเมื่อฉันต้องการไม่สัญญานะและแม้กระทั่งแฟนๆของคิมซูยอนเองอะค่ะเขาก็แบบว่าเฮ้ยออกมาตอบโต้อะไรหน่อยไหมเพราะว่าแบบทางนู้นเขาเปิดมากันเยอะแยะมากเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้วันที่31 มีนาที่เพิ่งผ่านมาค่ะคิมซูยอนเขาก็ได้จัดงานแถลงและตัวเขาเองก็ได้ออกไปแถลงค่ะแต่จัดงานภายในข้อแม้ที่ว่าเขาจะเป็นคนแถลงฝ่ายเดียวไม่มีการถามตอบใดๆทั้งสิ้นและงานแถลงก็ได้เริ่มขึ้นค่ะสวัสดีครับผมคิมซูยอนนะครับก่อนอื่นขอโทษครับเพราะผมคนเดียวที่ทำให้หลายๆคนลำบากใจก็เริ่มแบบประมาณนี้ญี่ปุ่นเกาหลีสไตล์มากๆเป็นแพทเทิร์นที่คิดว่าถ้าใครอยู่เกาหลีอยู่ญี่ปุ่นอ่ะจะเข้าใจดีว่านี่คือแพทเทิร์น
ในงานแถลงอะค่ะจริงๆความยาวของเนื้อความอะมันก็ไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นค่ะเราก็จะไปดูอ่านของคนอื่นมาแล้วก็มาสรุปใจความละกันก็คือประเด็นแรกเลยอะเขาบอกว่าเขาคบกันจริงๆแต่ก็ยืนยันว่าคบกันในตอนที่คิมซารอนอะเป็นผู้ใหญ่แล้วและคบกันแค่ปีเดียวจริงๆและประเด็นเรื่องของการที่ว่าทำไมต้องเก็บไว้เป็นความลับด้วยเขาบอกว่าในตอนนั้นน่ะเขากำลังแบกรับภาระอันหนักอึ้งเลยก็คือการแบกรับซีรีส์เรื่อง Queen of Tears ค่ะซึ่งมันเป็นไปได้ดีมากๆและถ้าณตอนนั้นน่ะเขามีข่าวอะไรแบบนี้คิดดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับหนังแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังหนังเรื่องนี้และเรื่องของแชทค่ะที่บอกว่ามันเกิดขึ้นในตอนที่เธออายุ16-17เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ตัวเขาแน่นอนนี่เป็นแชทของใครก็ไม่รู้คิมซือยอนยอมรับว่าเขารู้สึกหวาดกลัวที่หลักฐานต่างๆถูกบิดเบือนเพื่อต้องการที่จะทำลายชื่อเสียงและทำให้เขากลายเป็นเหมือนกับอาชญากรคนหนึ่งและรู้สึกว่ามันมีการสร้างคำให้การเท็จขึ้นมาเพียงเพราะว่าพวกเขาเคยคบกันเขาประกาศอย่างหนักแน่นค่ะว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองผ่านการตรวจสอบพยานหลักฐานที่ละเอียดที่สุดพร้อมกับเผชิญหน้ากับกระบวนการทางกฎหมายและจบการแถลงด้วยการบอกว่าจะฟ้องครอบครัวของคิมซารอนค่ะและสิ่งที่น่าสนใจก็คือระหว่างการแถลงอะค่ะทุกคนก็สังเกตภาษากายของคิมซูยอนเนาะว่าเขาจะพูดหยุดแล้วก็ใช้น้ำเสียงที่มันโทนดาวลงมาและมีการร้องไห้นอกจากมีการร้องไห้อะค่ะก็จะเป็นการแบบร้องไห้แล้วก็เปิดสคริปต์แล้วก็พูดแล้วก็ร้องไห้เปิดสคริปต์แล้วก็ร้องไห้และหันไปไม่ได้ไปหยิบทิชชู่นะคะหยิบขวดน้ำแล้วก็ดื่มเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญภาษากายนะแต่เรารู้สึกว่ามันแปลกจริงๆหลายๆคนก็บอกว่ามันคือการแสดงหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหบราโวแสดงเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็เข้าไปแซวว่าแบบโอ้ King of Tears อะไรอย่างเงี้ยค่ะอีเวนต์เนี้ยมันกลายเป็นมีมหนักมากมันกลายเป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเอาไปแบบcover ไปแซวไปอะไรอย่างเงี้ยหนักมากเราก็คิดว่ามันคงจะอยู่ในอินเทอร์เน็ตไปอีกนานเหมือนกันอะเมื่อคิมซยอนแถลงจบค่ะก็ลุกขึ้นโค้งขอโทษแล้วก็เดินจากไปทันทีค่ะก็ไม่มีการถามตอบจริงๆแต่อันนี้นิดนึงนี่ส่วนตัวเรานิดนึงก็คือในตอนที่เขาเดินจากไปอะค่ะมีนักข่าวผู้หญิงคนหนึ่งที่ตะโกนถาม 김수현 씨, 김세론 씨 언제 어디서 처음 만났는지 알려줄 수 있나요? 그 정도는 괜찮을 것 같는데요? 언제 어디서 처음 만났는지 알려주세요. เราแค่รู้สึกว่ามันซิมโบลิกมากๆแล้วมันก็เป็นความแบบมีพลังอะมัน powerful มากๆตรงเนี้ยสำหรับเราคือเราคิดว่านักข่าวคนนั้นเขารู้แหละว่ามันไม่มีการถามตอบและมันก็คงไม่ได้คำตอบมันเป็นเหมือนคำถามที่ไม่ได้ต้องการคำตอบอะค่ะมันเหมือนเป็นแค่สเตทเมนต์ที่โยนกลับไปมากกว่าว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะนี่คือสิ่งที่คนเขาตั้งคำถามกันแล้วคุณยังไม่ได้ตอบคำถามนั้นคุณยังไม่เคลียร์กับประเด็นนั้นและนี่คืออารมณ์ของผู้คนแฟนๆของคุณคนที่เคยเป็นแฟนคุณณขณะนี้เราชอบที่เขาตะโกนถามนะ Three details exposed his chilling truth. Firstly, at the press conference, Kim Soo-hyun's makeup was inconsistent with his supposed state of breakdown. There was highlighter and concealer under his eyes. The foundation was applied evenly. The tear stains exposed the thick base makeup. What's more ironic is that when he choked up, he paused several times as if he was reciting lines. Just when everyone thought he was going to bow and apologize, he turned around to drink water and even showed off his jawline. Then, after choking and coughing, he continued to cry. At the end of the press conference, the camera captured that when he turned around, his right hand was clenched into a tight fist with his knuckles turning white. This shows that he was suppressing his anger rather than truly feeling sad. In addition, netizens suspected that there were condylomata acuminata on Kim Soo-hyun's tongue. และหลังจากงานแถลงนี้อะค่ะเพื่อนๆของคิมซารอนที่นั่งดูแถลงอะเขาก็แบบรู้สึกว่าไม่โอเคกับการแถลงของคิมซยอนนะคะแล้วเพื่อนๆเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่อ้างว่ารู้เห็นเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่คบกันตั้งแต่อยู่มัธยมจริงๆเขาเตรียมจะออกมาเปิดแถลงการของพวกเขาเร็วๆนี้ค่ะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะก็มีหลายคนหลายสื่อเนาะที่
ทยอยกันมาประเมินความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับคิมซูยอนในครั้งนี้ค่ะมาดูที่เรื่องของทางกฎหมายกันก่อนญี่ปุ่นเกาหลีอะค่ะเราทำชาริสาfrom Japanมาเนาะแล้วเราก็พูดถึงเรื่องนี้มาประปรายบ้างเนี่ยค่ะก็ทำให้เราได้รู้ว่าทั้งสองประเทศเนี้ยกฎหมายเรื่องของผู้เยาว์อ่ะมันยังเบามากๆและในเกาหลีเองอะค่ะหากเอาตามไทม์ไลน์ที่ครอบครัวของคิมซารอนอ้างว่าทั้งคู่คบกันในตอนที่คิมซารอนอายุ15ค่ะณปี2015กฎหมายผู้เยาว์ของเกาหลีอะค่ะอยู่ที่13ต่ำกว่า13ดังนั้นถ้ายึดเอาตามไทม์ไลน์อันนั้นมันก็ไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายแต่ทีนี้ในปี 2020อะค่ะเป็นปีที่เกาหลีทำการอัปเดตกฎหมายของตัวเองและเปลี่ยนอายุของผู้เยาว์อะค่ะจาก13เป็นต่ำกว่า16ถ้าสมมติว่ายึดเอากฎหมายที่เปลี่ยนใหม่อะค่ะก็คือผิดแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าในการตัดสินหรือว่าในการยื่นฟ้องอะค่ะมันจะใช้ไครทีเรียไหนในการยื่นฟ้องได้บ้างซึ่งทนายของทางทีมคิมซุยอนนะคะเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีการเอาผิดกันได้แน่นอนแต่ส่วนตัวเนาะเราก็คิดว่า16มันก็ยังเด็กอยู่นะต่อให้ปรับกฎหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนึกถึงตัวเองอะตอนอายุ16หรอทุกคนลองนึกดูว่าตอนที่เราอายุโตพอที่จะเข้าใจความ BS ของผู้ชายบางคนอะเราอายุเท่าไหร่กันอะ16มันก็เด็กไปอยู่นะและในเวลานี้เองค่ะก็มีหลายคนในเกาหลีใต้ที่คิดแบบนี้แหละและเขาก็กำลังมีการรวบรวมรายชื่อของประชาชนที่ต้องการที่จะแก้ไขกฎหมายผู้เยาว์อะค่ะว่า16มันก็ต่ำไปอยู่ดีแก้ให้มันเป็น19ดีกว่าต่ำกว่า19เนี่ยค่ะทั้งนี้เนี่ยวันแรกที่มีการล่ารายชื่อค่ะมีคนเซ็นไปแล้ว 20,000 รายชื่อโดยที่การเคลื่อนไหวนี้ค่ะใช้ชื่อว่ากฎหมายปกป้องการกระทำแบบคิมซูยอนเขาต้องการให้ได้ครบ 50,000 ชื่อภายใน30วันค่ะซึ่งทุกคนคิดว่าถึงไหมเราว่ามันถึงนะเพราะว่าวันแรกก็ 20,000 แล้วอะถ้าครบ 50,000 เมื่อไหร่อะค่ะจะสามารถส่งไปเพื่อเสนอแก้กฎหมายใหม่ได้ทีนี้เราลองมาประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคิมซุยอนกันค่ะว่าความเสียหายที่เป็นตัวเงินความเสียหายเกี่ยวกับการงานของเขาอะค่ะมันจะมีเรื่องอะไรบ้างอย่างในตอนแรกที่คนเริ่มเรียกร้องไปถึงสปอนเซอร์แบรนด์ต่างๆอะค่ะเขามีการนับคำนวณกันอยู่นะว่าแบรนด์ที่กำลังสปอนให้กับคิมซุยอนนะตอนนั้นนะคะมีอยู่ประมาณอย่างต่ำ15แบรนด์ด้วยกันมีตั้งแต่แบรนด์แฟชั่นค่ะลากยาวไปจนถึงแบรนด์สถาบันการเงินแล้ว15แบรนด์เนี้ยค่ะแต่ละแบรนด์เขาคาดว่าค่าตัวที่คิมซุยอนได้รับต่อ1แบรนด์นะคะจะอยู่ที่ประมาณ700ถึง 1,000 ล้านวอนซึ่งในกรณีปกติอะค่ะถ้าสมมติว่ามีการละเมิดสัญญาใช่ไหมคะค่าปรับของมันอะก็จะต้องอยู่ที่ประมาณ2หรือ3เท่าของค่าตัวที่ได้ค่ะก็ทั้งหมดรวมกันเขาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านวอนค่ะหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ460ถึง470 ล้านบาทเท่านั้นยังไม่พอค่ะโปรเจกต์กับดิสนีย์ค่ะ Knock Off เขาบอกว่าซีรีส์นี้ค่ะดิสนีย์ทุ่มทุนให้ไป 30,000 ล้านวอนค่ะและถ้าโปรเจกต์นี้โดนพับไปก็อาจจะต้องโดนค่าปรับอีกซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดิสนีย์จะปรับเขากี่เท่า Oh my god ซึ่งณปัจจุบันนะคะดิสนีย์ก็พูดถึง Knock Off ว่า Knock Off ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมฉายของดิสนีย์ณขณะนี้นะคะนั่นหมายความว่ามันอาจจะได้ฉายหรืออาจจะไม่ได้ฉายก็ได้ยังไม่ได้ตกลงกันแค่ตอนนี้ไม่อยู่ในโปรแกรมเฉยๆด้วยอะไรทั้งหมดเหล่านี้อะค่ะมันก็มีข่าวลือที่หนาหูแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ก็คือการที่ Gold Medalist อะค่ะค่ายของคิมซุยอนเองอะเริ่มประสบปัญหาทางการเงินค่ะเพราะว่าเริ่มมีการเลิกจ้างทีมทำความสะอาดแล้วค่ะแล้วก็มีการคาดเดาว่าในอนาคตอันใกล้อะอาจจะมีการ lay off พนักงานในตำแหน่งอื่นๆด้วยมันก็อดคิดไม่ได้เนาะว่าถ้าวันนั้นทางบริษัทไม่ส่งจดหมายไปถ้าวันนั้นบริษัทไม่ไปจี้ไม่ไปกดดันคิมแซรอนหรือถ้าเป็นจริงบริษัทรับเงินของวอนบินมามันอาจจะไม่ต้องมาถึงขนาดนี้ก็ได้
แต่อย่างไรก็ตามค่ะนะวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีคำตัดสินหรือว่าการตัดสินจากศาลหรือว่าจากทางการเนาะว่าคิมซูยอนเป็นคนผิดหรือไม่ค่ะดังนั้นทางเทคนิคแล้วทางกฎหมายแล้วอ่ะเขาก็ยังถือว่าเป็นคนที่บริสุทธิ์อยู่แต่แน่นอนค่ะย้อนกลับไปที่เคสของ Blake Lively แล้วก็ Justin Baldoni เนาะเพราะว่า Public Opinion นะเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญเลยแล้วตอนนี้อ่ะสังคมก็ได้เลือกข้างแล้วได้ตัดสินไปแล้วเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะไปจบตรงไหนอะค่ะแต่ที่แน่ๆคือมันมีการสูญเสียไปแล้ว1ชีวิตและอีก1ชีวิตที่ต้องกำลังน่าจะแบบเจอมรสุมที่หนักมากๆอยู่ดังนั้นถ้าถามเรานะเราคิดว่าแฟนคลับที่ยังคงสนับสนุนยังคงซัพพอร์ตคิมซูยอนนะคะก็เชิญทำต่อไปคือเราไม่ได้รู้สึกติดหรือไม่ได้รู้สึกว่าทำไมต้องไปซัพพอร์ตหรืออะไรเงี้ยคือเราพูดจริงๆจากใจจริงเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยคืออยากจะรักก็รักต่อไปเลยแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจว่ามันก็มีกลุ่มคนที่เขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะมันซัพพอร์ตต่อไปไม่ได้แล้ววันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ